สวัสดีครับวันนี้คนชายเลชแนล เราอยู่ชายเลที่จอดเรือพี่อ้อยเหมันเดิมวันนี้มีเรือเปิมมาอะไรลำเลยตรงนู้นนะเพิ่งมาจอดมาเอาจอดนานแล้วนี่ครับเดี๋ยวเราไปหาปลานี่ครับฝนปลา เจ้าของเรือไม่ นี่เจ้าของเรือเจ้าของเรือมาอยู่หลักเรือก่อน หลักเรือ นี่ครับสมบัติพี่อ้อยพี่ตาม4 ลำ เจ้าแก คนกระตกเพิ่งแรง สิบด้วย เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือนก่อนนะครับโอเคตอนนี้เอาเรือลงแล้วครับกำลังจะออกเดินทางเฮ้ยโอเคแมวอะไรล่ะครับโอเคก่อนนะไปวะเดี๋ยวไว้มาดูลาดแก นี่ครับไต่เรือใช่ครับใช่กันสวัสดีครับบ้านเอ๊ะตอนนี้กำลังจะวางเลยนะครับเอาเลยมากีดนี่ครับตุ้มไปแล้วครับใช่วางแล้วครับตอนนี้วางอ้วนแล้วนะครับจะยุง โกงแล้ววนโกง อ้วนกัด โกงลูกทุน รู้แล้วอ้วนกัด
เดียวอีกไม่ด้วยนะตอนนี้เราไว้ผู้เชี่ยวชาญนะให้กำลังใจอย่างเดียวไม่ต้องไหนตายไหนเรื่องเอาอีกตอนนี้ก็จำมาด้วยเลยนะครับฮะใหญ่แกยังหมดเลยนะครับตอนนี้ตรงไหนอ่ะตอนนี้เราใจยังหมดแล้วตอนนี้ครับเซตไป1 หัววางหนึ่งล้านเอามาให้กำลังใจอย่างเดียวนะครับได้ไหมตอนนี้ก็เกืองบินมาครับเกืองบินมา อยากปลาหนาถึงวิ่งบ้านหน่อยสิ เครื่องบินมาครับตอนนี้นี่ครับได้โอเคถ้าถุ่มทงลงไปแล้วครับไม้ไปก่อนทำไม้ไปไม้ตรงไว้นะครับเครื่องบินกับผ่านไปแล้ว อยากปลาหนากับ ตอนนี้ก็เรามาก็ประมาณ350 ลี้นะครับห่างจาก สายตาลิง นี่ครับสายตาลิงนะครับที่เราเห็นไปนี่ก็ไม้กำลังใจก็ เดี๋ยวทำไม่เข้าใจไม่ได้เดี๋ยวคล้องไปแล้วพอดีครับเบ็ดก็ทำตายซีเบงเลยกันเบ็ดตัวครับเบ็ดไม่ได้เตรียมตัวเชิญถึงมาเลยก็รอสักพักนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันตอนที่เศร้าเลยดีวะประหยัดไปนิดนะครับสวัสดีครับ เมื่อตู้ ก่อนก็บายบายเลยเหรอนี่เก่งต้องเลยเนี่ยครับเรากำลังวิ่งไปวางหัวที่ซ่องนะครับตอนนี้วางหัวที่ซ่องเลยนะครับตอนนี้ตามเหมือนเดิมนะครับตาโลตัวเดียวเดี๋ยวครับมาเจ้ากันตอนนี้ก็เก๋อีกคำเลยครับได้ปลาเป็นใจสมลูกเมียพายรักทงตรงเลยยันที่ว่าเราเล่นนั่นนะเนี่ยตรงอ๋อนี่ครับมาครับสายกงครับพี่อ้อยนะครับตอนนี้ลูกปลาโดดขึ้นเรือธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่แสดงว่าซึ่งนี่เราก็เขาเอานี่เดี๋ยวเจ้าเลยนะไม่อ๋อปูไว้กับเรือก่อนนะไม่ดีกว่าเจ้าเลยดีกว่าใจเย็นใจร้อน นี่ครับตอนนี้เสร็จแล้วเรามากับพี่แมวกับพี่อ้อยนะครับโอ้เกือบวินมาแล้วนี่ลำตีโซ่ไงเล่กันมาอยู่ไหนเล่เลยเกือบวินไงนก เรียนเดี๋ยว ตอนนี้ ล้างดิ หนาว ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเลตาสาระนครศรีธรรมราชฮัทเนี่ยตรงนี้ก็เป็นหาดสายเกลรีสอร์ทนะครับตรงหาดสายเกล
ตรงนี้ฮัดใส่เกลียวฝั่งโน้นจะเป็นเข้าไปดำสีเอ็นเป็นเข้าอยู่ร้อยวิทย์นึงเป็นเข้าไปดำเห็นไหมฝั่งนี้ก็เป็นปักน้ำตาซาลานะครับเป็นปักน้ำตาซาลาฝั่งนี้แล้วก็เข้าดีเอ็นตรงนี้นี่ครับเข้ามาใช้นะครับเข้าล่วงเข้ามาใช้เข้าในวัวเข้าเลย โอ้เลี้ยน เห็นไหมอ๋อนู่นเข้ามาใช้ มากเลย อันนี้เป็นเปลือกข้าวล่วงนะครับเปลือกข้าวล่วงไอ้โน่เป็นข้าวนั้นดุษยาหนึ่งจักข้าวนั้นอยู่ในเรนี้เห็นไหมถ้าออกไปถ้าออกไปทางข้างนอกนะครับ เรือเลี้ยนเรือที่กลาง เรือบรรทุกแพนะครับเห็นไปไกลๆนะครับเป็นเรือบรรทุกแพเรือสินค้าโอเคเรือบินก็มีเรือต่างประเทศในทะเลเนี่ยเบียวบินน้ำก็นะครับ วันนี้มาให้กำลังใจที่เขาทำกันทำอะไรไม่ถูกคนใจเล่นะครับชาแนล เดี๋ยวก๋วยเจ้ามีปลากันไหม นั่นเลยเดี๋ยวคอยมาแล้วเก็บเบ็ดไว้ตอนนี้เรือ16%แล้วโอเคเฮ้ยอย่าถ่ายแล้วตาตัวเล็กทีนะ ไม่เพิ่งรู้ว่าเรือนี่ยืนได้ นี่เบียวอืม ไอ้มันก็เดือดร้อนเนี่ย เรือมันลำเล็กมันจะยืนได้ตอนนี้ก็ขำแล้วนะครับมื้อแล้วกาแช่ไปประมาณ1 ชั่วโมงไม่ก็ประมาณนั้นแหละกาวิวาเศร้า ลม ว่า ทั้งทะเลคลื่ ไป น เป็นวันก็ จำใจต้องไปหา มือแต่มือพ้นกัน ไปหาปลา ก็ลมก็ลมมา แล่ลังวังเวงใจ